และในที่สุดนางก็ได้มาฝึกงานที่ Woofy & Co จ้าจูนเขาก็จะคอยซัพพอร์ตเรื่องถ่ายและตัดคลิปตั้งแต่บุกกันไปที่ตลาดทำคลิปหมากินได้กินไม่ได้เวอร์ชั่นของฝากที่ตลาดหรืองานใหญ่อย่าง Pet Expo พวกเราสนุกกันมากหรือจะเป็นคอนเทนต์ที่เขาคิดเองก็มีนะอย่างหมายิ้มได้หรือจะเป็นคลิปที่ตัดลงในช่องตั้งแต่มกราน้องก็เป็นคนทำหมดการมาฝึกงานที่นี่สิ่งที่ได้ไปไม่ใช่แค่ใส่คอนเทนต์อย่างเดียวแต่ได้ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับน้องหมาไปอีกด้วยและสิ่งที่น้องหมาให้กับพวกเราไม่ใช่แค่ความสุขอย่างเดียวแต่เป็นคอนเนคชั่นดีๆที่ดึงดูดให้พวกเราได้มาเจอกันอีกด้วยนะไม่ใช่แค่นั้นนะพี่ที่ดีมีสิทธิการเติมหมาฟรีอีกด้วยขอฝากตัวกับพี่ๆ follower ทุกคนด้วยนะคะอยากให้พวกเราทำคอนเทนต์ไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะ